เอ๋คนสวยคนสวยทำอะไรเอ่ยไม่กินแชบเลยเหรอคะมันกินแชบเลยอร่อยค่ะมิมิอร่อยใช่ไหมคะอร่อยโอ้กินใหญ่เลยแชบโอ้ยคนสวยของมิมิไหนเอาอันไหนเอาก้มอร่อยไหมคะสวยอร่อยไหมมันเคี้ยวจังเลย